เอามาเอาเลยสวัสดีค่ะน้องจะไปเที่ยวไหนเหรอตัวอะไรตัวอะไรล่ะมีนกด้วยนะมีปีกหัวแล้วอะไรตัวต่อไปคะตัวอะไรต่อไปน่ะตัวมอขาตัวอะไรอีกนี่ตัวนั้นเม่นเหรอหมีพวกอะไรลูกกาโตแม่รู้ตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูข้างในไปดูตัวข้างในเชิญหน่อยสิเชิญหน่อยไปจะเบิ้งดูตลาดตัวอะไรเนี่ยเป็นโนมันอยู่นี่ตัวอะไรน่ะนกอันนี้นกเขานี่นกเขาถ้าไปดูมังกี้ปะไหนมังกี้อยู่ไหนที่หนูนู่นโอเคมาไปกีฬากงโอ้เย็นดีจังเลยเนาะแม่บอกแม่คำว่าพี่ห้าหมองจะรถถ้ากระทิงย่างว่าไงเดียวตามมาสัญญาณมาหอบไก่นี่นาจะอยู่จอดรถที่ใกล้พี่โนจะพาไปดูอะไรคะพาดูมังกี้จ้ะไหนค่ะไหนนู่นจ้ะไปทีละกงนะคะอันนี้ไก่ค่ะอันนั้นชะนีไม่ใช่หรอไม่ใช่เป็นมังกี้เพราะว่าเดินมาทางนี้ก็ดีแล้วนะทำไมเดินอ้อมมามังกี้น้อยด้วย เห็นไหมมังกี้น้อย2 ตัวเลยมีมังกี้น้อยด้วยน้องจะเข้าไปเหรอลองสิลองเข้ามาดิ